everyone, welcome to English class. Okay, today we're gonna learn about animals. Animal สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่อง animals แปลว่าสัตว์ต่างๆนะคะเด็กๆโดยที่วันนี้นะคะคุณครูจะไม่ให้เด็กๆมีการบ้านแต่ว่าจะให้เด็กๆช่วยกันทายนะคะว่าสิ่งที่คุณครูตั้งคำถามมันคือตัวอะไรแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆคำที่หนึ่ง everyone repeat after me lion lion what does it mean lion แปลว่าอะไรคะสิงโตเก่งมากค่ะเด็กๆคำที่สอง giraffe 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 แปลว่ายีราฟนั่นเองค่ะเด็กๆไลออนสิงโตจีราฟแปลว่ายีราฟนะคะตัวต่อไปนะคะ cow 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 เนี่ยจะแปลว่าวัวตัวเมียนะคะเด็กๆต่อไปนะคะรูปอะไรคะเด็กๆลิงใช่ไหมคะภาษาอังกฤษว่าไงใครจำได้ monkey monkey แปลว่าลิงนะคะเด็กๆตัวต่อไปเสือใช่ไหมคะ tiger tiger แปลว่าเสือนะคะเด็กๆeveryone repeat after me tiger แปลว่าเสือต่อไปรูปต่อไปรูปปลาใช่ไหมคะเด็กๆภาษาอังกฤษว่าไงคะปลา fish fish แปลว่าปลานะคะเด็กๆต่อไปจระเข้นะคะ crocodile crocodile แปลว่าจระเข้นะคะเด็กๆตัวต่อไปนะคะกบนะคะ frog frog แปลว่ากบนะคะเด็กๆตัวต่อไป elephant elephant แปลว่าช้างนะคะเด็กๆ elephant ต่อไปค่ะ rabbit rabbit แปลว่ากระต่ายนะคะเด็กๆต่อไปม้านะคะ horse horse แปลว่าม้านะคะเด็กๆต่อไปอูฐนะคะ camel camel แปลว่าอูฐนะคะเด็กๆต่อไปนะคะรูปแกะใช่ไหมคะแกะขนสีขาว sheep sheep แปลว่าแกะนะคะเด็กๆต่อไปนะคะม้าลาย zebra zebra แปลว่าม้าลายต่อไปนะคะนกนะคะ bird bird แปลว่านกนะคะเด็กๆต่อไปนะคะหมูใช่ไหมคะ pig pig แปลว่าหมูนะคะต่อไปรูปจิงโจ้ใช่ไหมคะ kangaroo kangaroo แปลว่าจิงโจ้ kangaroo แปลว่าจิงโจ้นะคะต่อไปผีเสื้อนะคะผีเสื้อ butterfly butterfly แปลว่าผีเสื้อนะคะเด็กๆต่อไปอันนี้จะคล้ายๆกับม้าใช่ไหมคะแต่ตัวเล็กกว่าก็คือลาเขาเรียกว่าลานะคะเด็กๆ donkey donkey แปลว่าลานะคะเด็กๆลาต่อไปงูsnake snake แปลว่างูนะคะต่อไปแม่ไก่นะคะแม่ไก่ hen hen แปลว่าแม่ไก่และตัวสุดท้ายนะคะเป็ด duck duck แปลว่าเป็ดนะคะเด็กๆทีนี้วันนี้คุณครูชมพู่จะให้เด็กๆช่วยกันทายว่าคุณครูชมพู่จะเป็นคนพูดอธิบายลักษณะของสัตว์แล้วก็เด็กๆก็ลองทายดูซิว่ามันคือตัวอะไรนะคะตัวที่หนึ่งเรามาเริ่มกันเลยตัวที่หนึ่งมันบอกว่า I have four legs ฉันมีขา four legs สี่ขามีขาสี่ขา I like to climb a tree ชอบ climb a tree ปีนต้นไม้ I like to eat fruit ชอบปีนต้นไม้แล้วก็ชอบกินผลไม้โดยเฉพาะพวกกล้วยอย่างนี้นะคะชอบมากเลย I am clever animals เป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก Who am I ตัวอะไรคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าตัวอะไรปีนต้นไม้กระโดดไปมามีสี่ขากินชอบกินกล้วยชอบกินผลไม้ชอบกินกล้วยตัวอะไรคะเด็กๆ Monkey good job ตัวต่อไปนะคะคุณครูจะทายต่อตัวอะไรนะ I don't have legs ไม่มีขาเลย I have a long body ตัวยาว I live in the forest อาศัยอยู่ในป่าตัวยาวไม่มีขา I am a dangerous animal เป็นสัตว์ที่อันตรายมาก Who am I ตัวอะไรไม่มีขา
สามารถเลื้อยไปมาอยู่ในป่าได้ตัวอะไรคะงูใช่ไหมคะภาษาอังกฤษว่าไง snake snake อ่ะตัวต่อไปนะคะทายถูกบ้างหรือยังตัวต่อไปนะคะเขาบอกว่า I have two legs two คือสอง legs คือขาฉันมีสองขา I have two wings ฉันมีสองปีก I have my nest ฉันมีรังนะฉันอาศัยอยู่ที่รัง I can fly บินได้ด้วยตัวอะไร bird good job bird คือนกนะคะและตัวสุดท้ายตัวอะไรเอ่ยลองทายดูสิ I have four legs มีสี่ขา I like to eat grass ชอบกินหญ้า I live in the field อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้านะคะ I have a black and white fur ขนเนี่ยมีสีขาวแล้วก็สีดำตัวอะไรขนขาวดำชอบกินหญ้าตัวอะไรคะ zebra zebra แปลว่าม้าลายทายถูกกี่ตัวคะเด็กๆถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมถ่ายรูปเด็กๆดูคลิปแล้วก็ส่งในอัลบั้มด้วยนะคะ That's all for today. Thank you very much for your attention. Goodbye ค่ะ